This is the Standard Podcast. Eye-opening for your ears. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast What's your secret เมื่อพูดถึงเครื่องทำน้ำอุ่นผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะนึกถึงแบรนด์หนึ่งครับก็คือ STIEBEL ELTRON เป็นแบรนด์เครื่องทำน้ำอุ่นจากเยอรมนีนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะใช้อยู่ที่บ้านด้วยแต่ยังไม่ค่อยรู้จักสตอรี่ของแบรนด์นี้พอดีผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณโรลันเฮิร์นนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท STIEBEL ELTRON Asia ก็เลยได้ทราบเรื่องราวต่างๆนะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าจริงๆ STIEBEL ELTRON เนี่ยเป็นแบรนด์จากเยอรมนีแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่มากนะครับพูดกันตามตรงค่อนข้างจะคอนเซอร์เวทีฟค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมที่สำคัญที่สุดคือเขามาทำในตลาดในไทยหลาย10 ปีแล้วครับและผมก็เพิ่งทราบครับว่าจริงๆประเทศไทยถือได้ว่าเป็นตลาดเครื่องทำน้ำอุ่นขนาดใหญ่ระดับต้นๆของโลกนะฮะสำหรับ STIEBEL ELTRON นะฮะอันดับประมาณ 2-3 รองจากประเทศต้นตำรับของเขาเลยตอนนี้มันก็เลยน่าสนใจครับคือผมชวนคุยกับคุณโรลันเฮิร์นเนี่ยที่ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้คืออันดับที่1คือทำอย่างไรที่สร้างโปรดักต์นะครับที่มีอายุยาวนานมากเลยเนี่ยเป็น90เป็น100 ปีแต่ยังพัฒนาตัวเองได้เสมอแล้วก็ครองใจนะครับตลาดโดยเฉพาะไอ้ตลาดที่บางคนอาจจะมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเซ็กซี่ก็คือเป็นตลาดเครื่องทำน้ำอุ่นคือเขาเชี่ยวชาญมากครับเรื่องระบบ hot water system คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับ water เนี่ยบริษัทนี้ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญคือเขาค่อนข้างจะโฟกัสมากนะครับอันนี้ทุกท่านก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาทำยังไงนะครับอันที่2ก็คือเขาผสมผสานวัฒนธรรมแบบเยอรมนีนะครับหรือผมใช้คำว่าเป็น German philosophy German DNA เนี่ยอย่างไรผมเคยคุยกับบริษัทจากญี่ปุ่นบริษัทจากเดนมาร์กหลายๆบริษัทอันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งพอพูดถึงเยอรมนีทุกท่านก็คงจะนึกถึงอุตสาหกรรมเนาะหรือว่านักเรียนอาชีวะที่เขาถือว่าเก่งมากทำอะไรที่ค่อนข้างเป็นตรรกะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาก็ค่อนข้างเก่งด้านวิศวกรรมเนี่ยลองเอามาเรียนรู้ดูว่าเขาสามารถเป็นเบอร์1นะครับในลักษณะแบบนี้ได้อย่างไรแล้วปรับตัวยังไงเมื่อเจอกับ disruption แล้วก็ point ที่3เนี่ยเราคุยกันเรื่องของเหตุผลที่เขามาสร้างโรงงานในประเทศไทยคือ STIEBEL ELTRON มี2โรงงานเลยนะครับในประเทศไทยอยู่ที่บางปะอินมันก็จะเป็น perspective ครับมองในมุมของภาคเอกชนต่างประเทศจริงๆเลย FDI หรือว่าทำไมเขาถึงสนใจในประเทศไทยและทำไมเขาถึงมองว่าประเทศไทยจะมีศักยภาพในการแข่งขันหรือหลังจากนี้เขามองว่าอะไรที่ประเทศไทยควรจะเพิ่มเติมนะครับเป็นมุมมองจากเอกชนเลยนะครับว่าเรายังแข่งขันได้จริงหรือไม่และถ้าเราอยากจะแข่งขันได้จะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรแล้วก็ท้ายที่สุดครับผมยังพูดคุยในมุมของธุรกิจแบบครอบครัวคือ STIEBEL ELTRON เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวที่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งในเยอรมนีมีบริษัทแบบนี้เยอะนะครับว่าทำงานเป็นแบบลักษณะครอบครัวแต่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์มันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วเขาบริหารงานอย่างไรน่าสนใจทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูครับเริ่มต้นคุยครับผมก็ให้เขาเหมือนกับพูดถึง overview ของ business ของเขาก่อนนะครับคุณโรลันเฮิร์นเนี่ยก็บอกว่าเป็นบริษัทจากเยอรมนีนะก่อตั้งตั้งแต่ปี 1924 โดยดร. STIEBEL นะครับเริ่มต้นโปรดักต์แรกเลยเรื่องของlittle water heater คือเครื่องทำน้ำร้อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายกิจการไปเรื่อยๆตอนแรกทำตลาดในยุโรปแล้วก็มาเอเชียนะครับประเทศไทยเนี่ยเข้ามาประมาณเกือบ30 ปีแล้วนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าตลาดในประเทศไทยเลยแล้วผมก็ถามต่อครับว่าแล้วในมุมของอุตสาหกรรมนี้มันเป็นยังไงเพราะเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะเขาบอกว่าประเทศไทยถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตเลยนะครับของอาเซียนสำหรับไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเนี่ยมันได้อิทธิพลมาจากบริษัทจากญี่ปุ่นเนาะที่เข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับสำหรับตัวเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยจริงๆถือได้ว่าเป็นใช้คำว่า small domestic appliance นะครับคือเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่ค่อนข้างเล็กนะฮะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็เป็นตลาดที่แข่งขันค่อนข้างสูงนะครับปีนี้เขาบอกว่ารวมโดยรวมทั้งตลาดนะครับน่าจะเกิดผลกระทบจากโควิดนะครับไม่สามารถที่จะซื้อขายได้เนาะในตลาดออฟไลน์รีเทลต่างๆต้องไปซื้อขายในออนไลน์ซึ่งมันก็ไม่ได้ทดแทนรายได้ก็อาจจะทำให้ตัวอินดัสทรีเนี่ยยอดตกลงประมาณ 10-20% นะครับ So Thailand is ASEAN's largest production base for electrical appliances. That is mainly started by the Japanese companies who came here many years ago.
That also applies for water heaters. Most of the water heaters are done in Thailand and in Malaysia. So that means the market is very competitive. So water heaters are considered small domestic appliances. And the small domestic appliance market has also shavers, hand dryers, hair dryers, etc. And unfortunately, the last year was not good because of the COVID crisis. So we estimate the market for the electrical appliances is around 10 to 20% down. And that also unfortunately applies to us in offline mainly. So all these appliances were sold offline mainly. However, since COVID, there's a big online sales, and but they cannot offset the offline. So we expect that the complete industry in 2020 will be around 10 to 15% down. ต่อมาครับผมก็พูดคุยครับว่าทำไม STIEBEL ELTRON ถึงเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดจริงๆก็มีหลายๆบริษัทนะครับจากญี่ปุ่นเองจากบริษัทอื่นๆเองเนี่ยทำไมทุกคนพอพูดถึงเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยก็มักจะนึกถึงบริษัทนี้นะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามันมาจากอันดับที่1คือในแง่ของสินค้าที่มาจากเยอรมันอยู่แล้วมันมีคุณภาพค่อนข้างดีแต่สุดท้ายเขาต้องฟังลูกค้าครับมันไม่ใช่ว่าโปรดักต์เนี่ยมันจะตรงกับความต้องการของตลาดได้ทั้งโลกจากเยอรมันเนี่ยก็ต้องเอามาปรับให้มันเวิร์กกับอุณหภูมิน้ำของประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมากที่สุดนะครับก็คือthe secret recipe is you have to be local ครับคือ localize นะต้อง listen to the market ต้องฟังลูกค้าเรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไรทั้งราคาสเปคคุณสมบัติสินค้าเขาบอกว่าเขาควรจะเป็นเหมือนกับลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งไทยเยอรมันแล้วก็เรียนรู้ทุกวัฒนธรรมให้ได้มากที่สุดนะครับและนอกจากนี้ครับเขาก็ยังพูดถึงการที่เขามาเป็นผู้เล่นรายแรกๆด้วยคือต้องบอกว่าการเข้ามาในตลาดประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เกือบ30ปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโชคดีมากนะครับมี few players นะครับมีผู้เล่นน้อยมากตอนนั้นแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะตอนนี้มีประมาณ30 player แล้วครับในตลาดโดยเฉพาะที่เขาเมนชั่นอยู่ค่อนข้างเยอะก็คือบริษัทญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นคู่แข่งที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อมากแต่ว่าการที่เขาเข้ามาก่อนเนี่ยมันทำให้เหมือนกับคนค่อนข้างที่จะไว้ใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของเยอรมนีเองควอลิตี้แบบเยอรมนีเองก็ทำให้ตรงนี้เขาค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นการจะมีความสามารถในแข่งขันคือคุณเห็นตลาดก่อนแล้วคุณเข้ามาทำตลาดแล้วก็มาตั้งโรงงานในประเทศไทยก่อนนั่นเอง The Thailand water heater market is one of the biggest in Southeast Asia. That was one of the opportunities. That's why we came to Thailand. And secondly, it was dominated by a few players only. This is normally a good thing. If it's a few players only, there's space for you to go into the market. Unfortunately, the situation now is different. We have more than 30 players in the market, in the water heater market. But at that time, it was a few Japanese companies. And then there was also what we realized, because we had a little bit of import business already in Thailand, so some of our German units which we bought here, what we realized is, how can I say it, maybe it's the wrong word, but the love of the Thai people for German products, for made in Germany. So that gave us a good head start coming in here with our German history and with our German quality. The secret sauce is that you have to have the right product for the market. So when we started here, we had products imported 100% from Germany, and that was not the secret sauce because the products were not adapted to the Thai market. The products were not adapted to the water temperatures in Thailand. The products were not adapted to the water pressure in Thailand, to many things. So when we came here, we firstly listened to the market, we listened to the consumers, and we found out what likes the Thai in terms of pricing, in terms of specification, in terms of features. And so we redesigned the complete product to be suitable for Thailand, and after Thailand, then for the Southeast Asian market. So the secret recipe is you have to be local. หัวข้อต่อมาที่เราคุยกันครับเป็นหัวข้อในเชิงการมาตั้งโรงงานในประเทศไทยที่ผมบอกครับเขามาตั้งตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนกับบริษัทเล็กๆนะฮะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ถือโอกาสหลายๆครั้งเนี่ยขยายกิจการออกไปผมก็ถามว่าทำไมถึงเลือกประเทศไทยเขาตอบอันที่1เลยครับคือบอกว่าไทยเป็นศูนย์กลางของเอเชียเลยนะในแผนที่โลกคือในแง่ของ connectivity การเชื่อมต่อประเทศไทยเนี่ยมีภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างได้เปรียบงั้นอันที่1ถ้าเขาจะมาเขาจะดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับอันที่2ครับในช่วงเวลานั้นก็ต้องบอกว่าค่าแรงเราค่อนข้างถูกนะฮะแล้วก็บุคลากรเนี่ยมีทักษะนะครับ
แล้วก็อันที่3เนี่ยซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเวลาที่ต่างชาติเขาจะมาลงทุนในประเทศไทยก็คือว่าในประเทศไทยถือว่ามีฐานลูกค้าเป็นมาร์เก็ตค่อนข้างใหญ่นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเมื่อเทียบกับไม่ว่าจะมาเลเซียเวียดนามหรือประเทศอื่นเองในเวลานั้นเนี่ยประเทศไทยค่อนข้างที่จะเป็นemerging market ในช่วงเวลานั้นฉะนั้นเขาเลยสนใจเพราะว่าเขาต้องทำในตลาดโดเมสติกด้วยแล้วก็ตอนเนี้ยเขาส่งนะครับขายส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งโอเชียเนียเองออสเตรเลียนิวซีแลนด์เองหรือว่าในอาเซียนเองก็ตามทีแล้วเขาก็แตะพูดถึงเรื่องของการที่ BOI เองนะครับหรือว่าคนที่เป็นรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องคลายกฎหมายมากขึ้นนะครับหรือว่ามี incentive ที่เชิญชวนนักลงทุนเนี่ยให้เข้ามาลงทุนมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้การแข่งขันจากประเทศเกิดใหม่รอบข้างเนี่ยมันเริ่มดุเดือดมากยิ่งขึ้นนั้นสถานการณ์จากอดีตเราได้เปรียบครับแต่ปัจจุบันในมุมมองของเขาเนี่ยเราก็เริ่มมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อมากยิ่งขึ้นก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ So the view, when we came here in 1997, 2000, 1997 rep office, 2000 with the factory, it was a couple of reasons. The main reason was the size of the market here of instantaneous water heaters, yeah. So we had a big market here. We already were a little bit established, so we had already people who knew the product STIEBEL ELTRON. And then the main thing was also, as I said, the competitiveness of the HR in Thailand. And also the Thailand is the center of Asia. So if you look on the map, and we came here not only to establish Thailand, but to be successful in Southeast Asia up to China. And if you look on the map, Thailand is right in the middle. Okay, so I have been responsible not only for Thailand over the last 20 years, but also I'm responsible for the area of Southeast Asia and Australia and New Zealand. And in the past also for India and China, which we now have established separate clusters. So I would say, yes, you are competitive. Not you, we. Sorry. So yes, we are competitive because from the labor cost, we are competitive, surely with China. Yeah? So China has increased their labor costs, especially in the coastal cities, and that's where normally the investors go dramatically in the past. And labor cost is competitive, the education is competitive here, and so I would say from the human resources, we are okay. Yeah? Surely, like every country, even Germany can work on their education for students and whatever to improve that. Yeah? So we all have to do that because on a global scale, we have to be competitive. But Thailand is going good there. It should be a bit easier, from my feeling, as I mentioned before, for foreigners to set up companies in Thailand. This is easier now in our neighboring countries. This is easier in Vietnam, in Malaysia, even in Cambodia. So I think there the government or the BOI has to work to make that easier. ประเด็นต่อมาที่เราคุยกันครับคือเรื่องของ innovation ครับคือแม้ว่าเขาจะออกตัวชัดเจนนะครับว่าอุตสาหกรรมเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นอุตสาหกรรม conservative มากก็คือไม่ได้มีเรื่องของโรบอติกอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเครื่องทำน้ำร้อนมันก็คือเครื่องทำน้ำร้อนนะครับแต่ว่าเขาก็บอกเขาก็ไม่หยุดนะที่จะพัฒนาตัวเองต้องมีไอเดียที่ใหม่แล้วก็รวดเร็วกว่าตลาดเขาก็มีการทำเครื่องทำน้ำอุ่นแบบ touch screen หรือว่า Bluetooth มีวิทยุติดมาให้ฟังด้วยตอนอาบน้ำนะครับผมว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาผสมผสานความ conservative กับ innovative ด้วยกันนะครับทำให้ได้รับรางวัล Production Innovation Award หลายแห่งนะครับแล้วก็เขาพูดคำหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจคือเขาบอกว่า no stupid ideas คือเครื่องทำน้ำอุ่นติดวิทยุเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่อาจจะดูเล็กๆน้อยๆแล้วเป็นแค่กิมมิคเนี่ยแต่ว่าในมุมมองของคนสร้างสรรค์นวัตกรรมมันต้องอย่าคิดอย่างนั้นนะครับพยายามคิดไปข้างหน้าตลอดเวลาตอนนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถดึงความร้อนออกมาจากอากาศเพื่อทำให้น้ำอุ่นได้ด้วยซึ่งจะช่วยประหยัดไฟได้ถึง 80% เลยเขาก็พยายามสร้างนวัตกรรมใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งการที่เขาพยายามมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเขาพูดถึงเมกะเทรนด์อันหนึ่งครับก็คือเรื่องของ sustainability นะครับเขาเมนชั่นเรื่อง PM 2.5 เมนชั่นเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นทำให้การพัฒนาโปรดักต์ของเขาเนี่ยถ้าถามว่าธีมหลักคืออะไรเนี่ยธีมหลักคือ sustainability นะครับพยายามที่จะลดการใช้พลังงานเป็นฟอสซิลหรือว่าลดการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อมาทำให้เป็นน้ำร้อนให้ได้มากที่สุดนะครับ So in order to be different, you have to have some innovative ideas. Yeah? Can give you some examples. Full touch display, something like that, yeah? or we are thinking now about connecting it to Bluetooth, yeah? The water heater.
We have in Germany, we have water heaters, which we didn't bring in here yet because it's a much bigger unit than for the Thai market, but we look into it with radio. Yeah, so you can listen to the radio in the morning when you take a shower. You also can see the weather there. You can listen to the Secret Sauce, yeah, correct. So yeah, we always have been on the forefront of innovation, but also design. This is also very expensive. Bathroom is now something, I mean, you remember how bathrooms were in the past and how well-designed bathrooms are nowadays. So we have a wide range of different models and a wide range of color choices, but always in a way which fits our German DNA. So you will not typically find a very bright red unit with us. We go for more conservative colors which fits your bathroom, black, white, gray, in that direction. So and we have won more than one or many design prizes, prestigious design prizes like Red Dot Award or also design prizes in Japan even. And that was done in a combination between Thai designers and German designers. So design and innovation, I think, together with, of course, the German technology and quality, that is what hopefully makes us in the head of the Thai consumer, one of the leading brands. And we just got recently a product design award from the Business Plus magazine in combination, I think, with Maidon University. And this design and product innovation award we got because Maidon asked Thai consumers which product for them in terms of home appliance is at the forefront of product innovation, and it was STIEBEL ELTRON. So we can see that our strategy, water heaters are electric water heaters. That means they use electricity, and electricity is not always produced clean. We have electricity from coal, from other things, which is not good for the environment. So there's always a trend to reduce the use of electricity. This can be done by various means, but we at STIEBEL ELTRON believe the best to reduce electricity is to use a water heater concept, which we have implemented since the 1970s in Germany already. It's called the heat pump technology. So basically what you do, you take the energy which is in the air. The air is always warm, especially in Thailand. So we have a lot of energy in the air. You take that energy out of the air and heat the water up with that. And this energy which you take off the air is free. And will not be supplied by the power supply company. So you can save up to 80% of your energy bill. But even we have it since the 70s, it's still a relatively new technology. That's why prices are still relatively high for the average Thai consumer. So it will be a process of a couple of years until this product will be the main product in terms of water heating. But we believe sooner or later come like it is in Europe already. Yeah, basically what we do is we encourage our staff to voice their own opinion, not to be afraid to say something, and also to come up with own ideas. I mean, we always say there's no stupid idea, basically. So you come up with your own ideas. As I said, it can be, if you think a radio and a water heater would be nice, come to us and talk with us. So the combination of the research and development team, which we have, together with the product management team and the sales team, which finally has to decide what can be sold or not, what is sellable in Thailand, works in a very innovative way in our company. So, but basically, the success story to be innovative is encourage people to think freely and raise their opinion freely and talk about new ideas. ประเด็นต่อมาที่เราคุยกันครับคือเรื่องของ German DNA นะครับเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างเก่งเนาะเชี่ยวชาญด้านการอุตสาหกรรมวิศวกรรมต่างๆผมก็เลยถามเขาว่ามันมีอะไรที่เราเรียนรู้ได้จากเขาบ้างมันเขาทำได้ยังไงนะครับเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมเยอรมันเนี่ยคือตรงต่อเวลาพูดตรงไม่อ้อมค้อมนะครับนี่คือสิ่งที่เขาแข็งแรงมากแล้วก็การศึกษาเขาเนี่ยปลูกฝังเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะครับเรื่องวิศวกรรมเขาก็บอกว่าสิ่งเนี้ยเขาควรจะพยายามหลอมรวมเข้ากับวัฒนธรรมอื่นๆด้วยไม่ใช่ว่ารักษาแค่ German DNA อย่างเดียวถ้ามีแค่อย่างนี้อย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในอุตสาหกรรมที่แข่งขันกันสูงนะครับเขาบอกเขาพยายามหลอมรวมสิ่งนี้กับวัฒนธรรมไทยที่มีความอ่อนน้อมการทำงานเป็นทีมนะครับก็สนับสนุนพนักงานที่เป็นคนไทยเนี่ยพูดตรงมากขึ้นใน
ในขณะเดียวกันเขาก็ผลักดันให้พนักงานคนเยอรมันเนี่ยพูดตรงน้อยลงนะก็ต้องบาลานซ์กันในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พยายามเรียนรู้จากวัฒนธรรมประเทศอื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณาแบบไทยคือเขายอมรับว่าการทำโฆษณาแบบเยอรมนีเนี่ยน่าเบื่อมากนะฮะจะแข็งๆหน่อยใช่ไหมแต่ประเทศไทยเนี่ยอารมณ์ขันเยอะนะครับสนุกสนานในขณะเดียวกันเขาเรียนรู้จากคู่แข่งด้วยครับอย่างที่ผมบอกเขาพูดถึงคู่แข่งประเทศญี่ปุ่นบ่อยมากสิ่งที่เขาต้องทำคือเดินทางไป exhibition ทั่วโลกนะครับรวมทั้งไปเรียนรู้กระบวนการบริษัทไม่ว่าจะเป็นจากรถยนต์ญี่ปุ่นเองบริษัทอื่นๆพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นเองว่าเขาทำงานกันยังไงโดยสรุปคือเขาเอาผสมผสานระหว่างเยอรมัน DNA เข้ากับวัฒนธรรมประเทศอื่นเกิดเป็น Secret Recipe แบบใหม่ๆนั่นเองครับ So one thing with German is we are punctual. We are always in time. So that's one thing with German. Another thing is we are quite direct.So when we have meetings or talk to each other, we directly say what we don't like or what happened or things like that, which is very contrary to the Thai philosophy of have consensus, have harmony, being a team, things like that. So that's maybe for me the biggest difference between the German and the Thai culture is the direct side of the Germans, which can be sometimes.For somebody who is not used to it, hurt his feelings, and the consensus and harmony style of Thailand. So in Stiebel Eltron Asia, we try to meet us in the middle, to have the best of both worlds. Yeah, so we try to encourage our Thai staff to be more open, but of course it only works to a certain level because you cannot change culture. You can only adapt a little bit, and the German staff.try to be a little bit less direct and not hurtful to somebody's feeling. Yeah? So I think that's the special DNA of Stiebel Eltron Asia that we matched or try to match. Yeah? You can never say you are very successful there, but daily and ongoing we try to bring together the good sides of both worlds, of the Western and the Eastern world. Yeah? So.Germans can learn the creativity and the design capabilities of Thais. You know, some of the Thais advertisements, they win prizes all over the world because they're so creative and so nice, right? German advertisement is often boring. So we have to match. So I cannot really give tips. So every country should have an open mind to what is going on around in the world.German car industry was very much disrupted in the 60s by the Japanese car industry. And they opened their eyes and learned. They learned quality from Japan. They learned production processes from Japan. So we have to open our eyes to all the good things which happen in other countries. Yeah? So I cannot really give a tip here, but...as Thailand, as all countries in a globalization, has to open their eyes and look around and learn from everywhere. Yeah, the best from Germany, the best from Japan, the best from US. Yeah? So it's really you have to be open-minded. That's the most important nowadays, I think. ประเด็นต่อมาที่เราคุยกันครับคือผมก็ถามว่าเรียนรู้อะไรจากวิกฤตโควิด -19 บ้างซึ่งกระทบอุตสาหกรรมเขาค่อนข้างเยอะนะครับเขาบอกว่าวิกฤตก่อนหน้านี้เขาเจอมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งนะครับเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองเนาะเรื่องของน้ำท่วมซึ่งน้ำท่วมเนี่ยกระทบเขามหาศาลเลยเพราะว่าโรงงานเขาอยู่ในบริเวณที่โดนน้ำท่วมเต็มๆนะครับมันก็สอนให้เขาเนี่ยบอกว่าต้องมีทางเลือกในการใช้ supply chain คือมีความยืดหยุ่นของ supply chain อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาพูดตรงๆคือเขาปรับตัวมานานแล้วนะครับเขามีโรงงาน2แห่งนะครับอยู่ใกล้ๆกันเขา take over ในช่วงที่เกิดวิกฤตในช่วงนั้นแล้วก็พูดง่ายๆเขามีความยืดหยุ่นของ supply chain ค่อนข้างเยอะก็คือมี alternative ในเรื่องของ supply chain หรือว่า supplier ด้วยนะฮะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดนั้นตอนนี้เขาก็เลยไม่ได้กระทบเยอะมากในแง่ของ manufacturing นะครับอีกอย่างนึงที่เขาพูดก็คือเรื่องของการปรับตัวในแง่ของทำให้เร็วก็คือเรื่องของการ work from home นะครับเขาซื้อแล้วก็เช่าแล็ปท็อปแจกทันทีซึ่งตอนนี้ทีมงานบางส่วนเนี่ยก็ยังwork from home อยู่ก็คือปรับตัวให้เร็วนั่นเองครับSo there have been a lot of crises since I'm in Thailand. As you said, I came in 1997 and immediately Tom Yang Gung crisis started. Then we had different kinds of political changes and coups. Yeah? We had a flood in 2011 where our company was underwater 2 meters and we had to close the factory for quite a while. So
what we have learned, I think, and what we did also in COVID is that you have to have some emergency plan. And because of the flood, which we had in 2011, where we basically lost all our equipment, everything, we have been relatively ready to act with COVID. And one of the important things, if you talk about supply chain, we have for most of our parts, which is not always the most competitive, we have 2 suppliers. So in a crisis like that, because also COVID crisis was a crisis of getting parts, because supply chains were disrupted, we were managed to get our parts. So having alternatives in your suppliers is definitely something which we learned before and which helped us in this crisis. Another thing which we learned in the COVID crisis is that work from home works. So we relatively quick, we introduced work from home. We bought laptops, we hired laptops, and we had 2 teams created. So one team was basically at home, one team was in the factory, and no overlapping if possible. And it worked. So even so, we could now all return to the factory. In the moment, we're still going on with work from home. And it's maybe an interesting way of working in the future. And I think it not only helps a company, it also helps a city like Bangkok, for example, because you reduce our nice traffic. แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคือเรื่องของธุรกิจครอบครัวคือจริงๆผมถามเขาว่าคุณเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จมานานแล้วก็ยังปรับตัวได้ตลอดเนี่ยนะครับมีอะไรจะเป็นคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการบ้างเขาก็บอกว่าจริงๆในโลกยุคนี้เขาก็ตอบค่อนข้างคอนเซอร์เวทีฟนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นมุมคอนเซอร์เวทีฟที่ค่อนข้างน่าปรับใช้เหมือนกันเขาบอกอย่าใจร้อนครับคือสตาร์ทอัพตอนนี้ทำอะไรก็พยายามทำอะไรแบบเร็วๆเนาะโต10 เท่าอะไรแบบนั้นอะแต่ในปัจจุบันนี้อยากให้มองลองเทอมมากกว่าเพราะบริษัทเขาก็ทำแบบนั้นมาตลอดเขาเชื่อในลองเทอมไม่ใช่ช็อตเทอมแล้วก็ไม่ใช่แค่ในแง่ของกลยุทธ์อย่างเดียวนะครับเขาบอกว่า you have to be there for the long term not for short profit คือไม่ใช่แค่มองแค่กำไรระยะสั้นบริษัทเขาเนี่ยยังเป็น private อยู่นะครับเป็นบริษัทแบบไม่ใช่ listed company ซึ่งก็เลยถามต่อว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นแล้วมันมีข้อดีข้อเสียเขาบริหารงานยังไงเขาตอบน่าสนใจนะครับเขาบอก we have a lot of hidden champions ครับคือเขาชอบที่จะอยู่เงียบๆฮะเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ข้างหลังไม่ได้อยากมีตัวตนมากเขาใช้คำว่า normally not bragging about it คือไม่อยากที่จะอวดอ้างสรรพคุณของตัวเองมากเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับเป็น family owned มี strong connection to the history ก็คือมีประวัติศาสตร์อันยาวนานความสัมพันธ์อันยาวนานและมี strong connection to your staff คือใกล้ชิดสนิทสนมกับทีมงานของเขาเขาบอกเนี่ยคือหนึ่งใน key success ของเราเลยเขาไม่อยากจะเป็นพวกที่เอาแค่กำไรระยะสั้นนะใช้คำว่า we are not a friend of short profit นะครับ but we are a friend of being there for long term นะครับและนั่นนะเขาเป็นสิ่งที่เขาอยากจะแนะนำกับหลายๆท่านนะครับเขาบอกการบริหารงานของเขาเนี่ยบริหารงานแบบบริษัทในตลาดนะครับเขามี board of director เป็นเรื่องปกติเลยเขามีทุกอย่างที่เป็น professional นะครับแล้วก็การถือหุ้นของเขาก็ถือหุ้นตามระบบแบบ professional มากเลยใช้คำว่า act like listed company แต่ใช้พื้นฐานของการเป็นเหมือนบริษัทระดับขนาดกลางนะฮะ down to earth มากๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่กำไรระยะสั้นแต่อยู่แบบ long term มองเป้าหมายระยะยาวแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ลองไปฟังครับ Again, I think what I mentioned before, you have to be there for the long term and not for short profit. I hear more and more people who want to bring their company in the market as a startup or whatever, try to sell it quickly or go into merger and acquisitions or bring it on the stock market. We are privately owned. We are still a family company. So not listed. Not listed. So we are the 2 sons of the original founder, Dr. Stiebel, in 1924. Are still the owners of the company with 50-50. And this is maybe one, because you asked me before, this is one of the biggest successes of the German industry, is that not the listed companies. So there is many. Why not listed company? Because we are we have a lot of hidden champions. World market leaders in their industry, very quiet doing that. World market leaders in automotive supply parts, in water heaters like we are, normally not bragging about it. So I think this family-owned, medium-sized,
with a strong connection to the history, a strong connection to your stuff, I think that is one of the successes. So we are not a fan of short profit. We are a fan of being there for the long term, and that I would recommend to anybody who start up a business or something like that. We act like listed, yeah, but we are more traditional and medium size and down to the earth. และนี่ก็คือเคล็ดลับวิชาการบริหารธุรกิจแบบเยอรมันนะครับจากแบรนด์ STIEBEL ELTRON นะฮะผมคิดว่ามี 3-4 อย่างที่เราน่าจะสรุปออกมาเป็นบทเรียนได้แล้วก็น่าเรียนรู้นะครับอันที่ผมชอบเนี่ยอย่างที่1ก็คือการที่เขาเป็นเบอร์ 1ได้เนี่ยเพราะว่าเขาเห็นโอกาสก่อนนะครับเขาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยก่อนแต่ว่าแม้ว่าจะเข้ามาก่อนก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องฟังลูกค้าครับเขาก็ฟังหมดเลยว่าคนไทยจริงๆต้องการอะไรราคาสเปคคุณสมบัติพูดง่ายคือเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันไม่ใช่ว่าโปรดักต์คุณดีอยู่แล้วนะครับจากเยอรมันมาแล้วไม่ปรับตัวอะไรเลยก็ต้องปรับตัวนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2ครับข้อนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับคือการสร้างสรรค์นวัตกรรมมันไม่มีไอเดียที่โง่นะ no stupid idea คือแม้ว่า STIEBEL ELTRON เนี่ยจะเป็นแบรนด์เก่าแก่แต่เขาก็พยายามสร้างสรรค์นวัตกรรมตลอดเวลาจนทำให้เขาได้รับรางวัลอยู่มากมายนะครับแต่อย่างหนึ่งก็คือเขาผสมผสานครับเขาเป็นองค์กรที่ผสมผสานเนาะเมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันอันนี้ผสมผสานเหมือนกันครับระหว่างความคอนเซอร์เวทีฟและอินโนเวทีฟคือเขามีความคอนเซอร์เวทีฟระดับหนึ่งอยู่แล้วอย่างที่คุณโรแลนด์เฮิร์นบอกนะครับว่าในอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นละเขาก็รักษาจุดยืนนั้นไว้รักษาแบรนด์ identity นั้นไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาผสมความอินโนเวทีฟโดยที่ไม่คิดว่ามีไอเดียอะไรโง่ๆก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่เรื่องของทัชสกรีนบลูทูธนะครับมีวิทยุติดมาด้วยนะครับไว้ฟังตอนอาบน้ำหรือว่าการดึงความร้อนออกมาจากอากาศเพื่อทำให้น้ำอุ่นก็จะช่วยประหยัดไฟได้ถึง 80% แบบนี้เป็นต้นนะครับ conservative บวก innovative ครับแล้วข้อสุดท้ายครับแน่นอนเขาเป็นบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับแต่มีการบริหารงานแบบบริษัทในตลาดมี board of directors เหมือนปกติใช้พื้นฐานของการเป็นธุรกิจขนาดกลางนะครับพูดง่ายคือมีเป็นธุรกิจแบบครอบครัวแต่บริหารแบบเหมือนบริษัทในตลาดไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่กำไรระยะสั้นอยู่แบบลองเทอมมองเป้าหมายระยะยาวแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ก็ทำให้เขาอยู่มาได้เป็น100 ปีแล้วก็ยังคงจะสร้างสรรค์นวัตกรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ And that's the secret sauce. ถ้าคุณชื่นชอบ The Secret Sauce เอพิโซดนี้นะครับก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคุณต่อด้วยนะครับและคุณยังสามารถติดตาม The Secret Sauce ได้ใน Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Podbean, Joox, YouTube และ Podcast Player ที่คุณใช้อยู่นะครับและอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage The Secret Sauce เข้ามาติชมเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ